ข้อ7นะครับต่อลบ21ไปหารในลบ7นะครับมันจะได้3แต่ว่า x เนี่ยมันจะเหลือด้านล่างเนี่ยนะครับ2ตัวด้านแล้วเหลือ y กี่ตัวครับด้านล่าง3ตัวนะสรุปแล้วด้านบนจะเหลือแค่ตัวเลขเก่งมากครับด้านล่างเนี่ยเหลือ x กำลัง2แล้วก็ y กำลัง3ข้อนี้น้องคนไหนไม่เข้าใจน้องยกมือนะครับต่อไปนะครับน้องข้อ8เก่งมากคือลบเฉยๆเนี่ยมันคือลบ1ครับ4เนี่ยหารด้วยลบ1มันได้ออกมาเป็นลบ4 b เนี่ยตัดกันแล้วหมดไป c เนี่ยตัดกันแล้วหมดไปนะครับสรุปแล้วด้านบนจะเหลือลบ4ส่วนด้านล่างนะครับจะเหลือ a กำลัง2มันก็จะกลายเป็นลบ4 a กำลัง2ครับมีน้องคนไหนไม่เข้าใจข้อ8ยกมือครับต่อไปข้อ9นะครับ6หารด้วย3ได้2ครับ6หารด้วย3ได้2ครับ p กำลัง2กับ p กำลัง3ด้านล่างตัดกันจะเหลือ p ด้านล่าง1ตัวนะครับ q กำลัง3หารด้วย q กำลัง2จะเหลือ q กำลัง1ด้านบนนะครับสรุปแล้วด้านบนจะเหลือ2และเหลือ q 1ตัวด้านล่างครับเหลือ p 1ตัวครับใครไม่เข้าใจข้อ9ยกมือครับต่อไปข้อ10ครับลบ28หารด้วย4ได้ออกมาเป็นลบ7นะครับแล้วก็ x กำลัง3ลบ7 x กำลัง3ด้านล่างเหลือ y 4ตัวกลายเป็น y กำลัง4ครับข้อ10ใครไม่เข้าใจถามครับต่อไปข้อ11นะครับ63หารด้วยลบ9ด้านบนจะเหลือลบ7นะครับแล้วก็เหลือ y กำลัง2แล้วก็เหลือ z ครับด้านล่างเนี่ยจะเหลือ x 1ตัวเพราะด้านล่างตอนแรกมันเป็น x กำลัง4ด้านบนเนี่ยเป็น x กำลัง3 y นี้จะเหลือด้านบน2ตัวครับต่อไปข้อ12นะครับเลข9กับเลขลบ27จะตัดกันเหลือลบ3ด้านล่างครับเหลือลบ3ด้านบนเนี่ยจะเหลือ x กี่ตัวครับ4ตัวครับy 3ตัว z 2ตัวครับแล้วก็หารด้วยลบ3ครับทำความเข้าใจนี่หรือน้องจะเขียนก็ได้นะครับถ้าลบมันอยู่ข้างล่างเนี่ยน้องเขียนอยู่ตรงกลางก็ได้เป็นลบของ x กำลัง4 y กำลัง3 z กำลัง2ส่วนด้วย3แบบนี้ก็ได้ใครไม่เข้าใจยกมือถามครับต่อไปข้อที่13ครับลบหารด้วยบวกได้ลบลบหารด้วยบวกได้ลบ a กับ a กำลัง3ตัดกันจะเหลือ a ด้านล่าง2ตัว b กำลัง2กับ b กำลัง2ตัดกันหมดไปด้านบนจะเหลือ c แค่กี่ตัวครับ2ตัวส่วน8ด้านล่างเหลือ a กำลัง2ข้อ13น้องคนไหนไม่เข้าใจยกมือครับถามได้ต่อไปข้อ14นะครับลบ27หารด้วย9ได้ลบอะไรครับลบ3มีอะไรบ้างที่เหลือด้านบนมี b มี x กำลัง3เก่งมากน้องสรุปแล้วด้านบนเหลือลบ3แล้วเหลือ b 1ตัวแล้วก็เหลือ x กำลัง3เก่งมากครับด้านล่างล่ะครับด้านล่างเหลือ a กับเหลือ c นะครับอย่างละตัวโอเคเป็นไงศึกษา F4 ใครไม่เข้าใจบ้างต่อไปข้อ15ครับ15ถึง20ข้อ15ลบหารด้วยลบได้เลยครับบวก108หารด้วย9ได้12 a กำลัง2 a กำลัง2หารด้วย a ได้ a กำลัง1ด้านล่างมีตัวเหลือด้วยสรุปแล้ว 12a คือครูกำลังดูอยู่ว่าไอ้ด้านล่างเนี่ยมันมีตัวเหลือหรือเปล่ามี b กำลัง2อยู่ข้างบน
ส่วนด้วยด้านล่าง x กำลัง4 y กำลัง2เก่งมาก15ใครไม่เข้าใจยกมือต่อไป16 a กำลัง1กับ a กำลัง2ตัดกันด้านล่างจะเหลือ a กำลัง1 b กำลัง2นี่อยู่ข้างบนเหมือนเดิม c กำลัง3หารด้วย c กำลัง4มันก็จะเหลือด้านล่างสรุปแล้วด้านบนจะเหลือ b กำลัง2 d กำลัง4แล้วก็ x ครับส่วนด้านล่างนั้นจะเหลือ2 a c y 2 a c แล้วก็ y ครับใครไม่เข้าใจยกมือต่อไปข้อ17เตรียมตัว-9เนี่ยมันจะไปตัดกับ27มันได้-3ครับน้องแล้วน้องเอา-3เนี่ยไปคูณกับ18มันจะออกมาเป็น-54เอาตัวเลขก่อนมันได้-54ครับด้านบนนี้เป็น x กำลัง7 y กำลัง5คือครูเอา x ด้านบนมาคูณกันก่อนนะน้องส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น x กำลัง5 y กำลัง6นี่แต่ตัวเลขนั้นครูคิดทีเดียวเลยตัวแปรนี้ครูคิด2ครั้งคือคูณก่อนแล้วค่อยหารตัวนี้ก็จะออกมาเป็นคำตอบข้อนี้คือ-54 x กำลังส่วน y ใครไม่เข้าใจยกมือครับข้อ17ต่อไปข้อ18ครับเตรียมตัวข้อ18น้องๆครับเหมือนเดิมเดี๋ยวข้อนี้ขอเขียนละเอียดนิดนึง34ไปคูณ51ครูขอสลับที่การคูณนะเอาตัวเลขมาอยู่ใกล้กันก่อนแล้วเอาตัวแปรที่ฐานเหมือนกันเนี่ยคูณกัน m กำลัง3คูณ m กำลัง1ได้ m กำลัง4 n กำลัง5คูณ n กำลัง2ได้ n กำลัง7ส่วนด้วย17กำลัง2ครูขออนุญาตเขียนเป็น17คูณ17นะครับ17ยกกำลัง2ครูขออนุญาตเขียนเป็น17คูณ17นะครับแล้วก็คูณด้วย m กำลัง4 n กำลัง6ทำความเข้าใจ17 1 17คูณ2ได้34 17 1 17คูณ3ได้51ตรงนี้มันจะออกมาเป็น2คูณ3ได้6 m กำลัง4หารด้วย m กำลัง4หมดไปเหลือ n กำลัง1ครับใครไม่เข้าใจยกมือครับข้อ18 6n คำตอบถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวครูได้อธิบายใหม่นะครับสลับที่การคูณก่อนเอาตัวที่เป็นตัวเลขมาคูณกันก่อนเขียนในรูปการคูณก่อนแล้วเอาตัวแปรฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขช่องมาบวกกันนะครับตรงนี้เนี่ย17กำลัง2คือ17คูณ17นั่นเองต่อไปนะครับน้องๆครับข้อที่19ด้านล่างเนี่ยของข้อ19เนี่ยมันมี12กำลัง2หรือ12คูณ12นั่นเองเดี๋ยวครูขอเอาตัวเลขเนี่ยมาคูณกันเหมือนเดิม19นะขอเขียนในรูปการคูณครับเอาตัวเลขมาคูณกัน4คูณ36คูณ16 p กำลัง3คูณ p กำลัง2ได้ p กำลัง5 p กำลัง5คูณ p กำลัง4ได้ p กำลัง9แล้ว q ครับ q กำลัง3เฉยๆส่วนด้วยด้านล่างครับปุ๊บ12กำลัง2ครูขออนุญาตเขียนเป็น12คูณ12นะครับนี่ขอเขียนเป็น12คูณ12 p กำลัง6 q กำลัง1เอาแค่นี้ก่อนใครไม่เข้าใจด้านล่างนี้12ยกกำลัง2คือ12คูณ2ตัวใช้แม่12กันเลยเนาะ12 1 12 12 3 36ใช้แม่4ครับ4 1 4 3 3 1 31สรุปตัวเลขเหลือแต่16ครับ p กำลัง9หารด้วย p กำลัง6ได้ p กำลัง3ครับ16 p กำลัง3 q กำลัง2ครับเยี่ยมมากเก่งมากครับข้อ19ต่อไปนะครับข้อที่20นะโอเคเรามาดูข้อ20ในข้อที่20เนี่ยน้องๆครับเราสามารถเอาตัวเลขเนี่ยมาคูณกันก่อน
ลบ35คูณ21น้องครับ x กำลัง2เนี่ยไปคูณ x กำลัง3 x กำลัง3คูณ x กำลัง2ได้ x กำลังอะไร5ทำความเข้าใจครับ y กำลัง2คูณ y กำลัง3ได้วางอะไรครับ y กำลังอะไร y กำลัง2คูณ y กำลัง3ได้วางอะไร5ด้านบนเหลือ y กำลัง5ด้วยด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลบ15ครับแล้วคูณด้วย x กำลัง4 y กำลัง2ทำความเข้าใจเอาใครไม่เข้าใจตัวนี้ครับทุกคนเข้าใจไปต่อครับลบหารด้วยลบมันจะได้บวก3 5 15 3 7ครับโทษทีนี่ต้องเป็น7ตรงนี้7ตรงนี้นะ3 5 15 3 7 21 5 1 5 5 7 3 5 7 7เท่าไหร่49 x กำลัง5ด้วย x กำลัง4ได้ x กำลัง1 y กำลัง5ด้วย y กำลัง2ได้ y กำลัง3ทีนี้เราจะย้อนกลับไปเรื่องดีกรีของผู้นามนะตามที่ครูบอกว่าเดี๋ยวครูขออธิบายการหารแล้วก็ไปดีกรีของผู้นามนะครับโอเคย้อนกลับไปแบบหันที่3ครับแบบหันที่3เปิดหน้า7นะครับในแบบหันที่3ปุ๊บหน้าที่7แบบหันที่3ครับหน้าที่7ตะกี้ข้อ20ใครไม่เข้าใจถามนะครับในหน้าที่7เนี่ยแบบหันที่3เราจะมาเรียนคำว่าดีกรีของผู้นามหลังจากที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยเราเรียนคำว่าดีกรีของเอกนามดีกรีของเอกนามเนี่ยคือผลบวกของเลขชนามของตัวแปร x กำลัง2 y กำลัง2เรียกว่าดีกรี4อย่างเงี้ยเขาเรียกดีกรีน้องๆครับแต่ว่าคำว่าดีกรีของผู้นามคืออะไรจดนะจ๊ะดีกรีของผู้นามดีกรีของผู้นามดีกรีของผู้นามคืออะไรดีกรีของผู้นามคืออะไรเตรียมตัวหาที่จดครับดีกรีของผู้นามคือดีกรีของเอกนามที่มากที่สุดที่อยู่ในผู้นามนั้นจดเลยนะครับดีกรีของผู้นามคือจริงๆแล้วมันคือดีกรีของเอกนามที่มากที่สุดที่อยู่ในพหุนามนั้นพหุนามนั้นดีกรีของผู้นามคือดีกรีของเอกนามที่มากที่สุดที่อยู่ในผู้นามนั้นนะครับคำว่าผู้นามเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการบวกลบของเอกนามหรือมันอาจจะเป็นเอกนามเฉยๆเนี่ยสมมติว่าเรามีอย่างนี้ครับเรามี 2x เฉยๆเนี่ยมันเป็นเอกนามครับและมันเป็นผู้นามด้วยเอกนามนี่เรียกว่าผู้นามก็ได้แต่ผู้นามเนี่ยบางตัวเรียกว่าเอกนามไม่ได้เช่นตัวนี้ครับ x บวก y เนี่ย x บวก y เนี่ยนะเป็นผู้นามครับแต่ไม่เป็นเอกนามเพราะในคลิปแรกเนี่ยครูสอนน้องว่าเอกนามคือพจน์ที่สามารถเขียนในรูปการคูณของค่าของตัวกับตัวแปรโดยเลขชามของตัวแปรเนี่ยเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกแต่ไอ้นี่มันอยู่รูปการบวกครับมันเป็นผู้นามน้องๆครับเรามาดูโจทย์ข้อ1นะครับโจทย์ข้อ1เนี่ยเขาเรียกว่า3พจน์3พจน์เนี่ยไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้วไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้วให้น้องคิดดีกรีของแต่ละพจน์น้องๆครับตัวแรกครับ r กำลัง1 s กำลัง2ดีกรีเท่าไหร่จ๊ะ1บวก2ได้อะไร3เก่งมากต่อไปครับตัวที่2 2บวก1ได้อะไรครับก็3อีกต่อไปครับตัวที่3ครับ2บวก3ได้อะไรครับ5อะไรเยอะสุดครับใช่ตอบ5ครับนี่เห็นไหมเราต้องจำความหมายของดีกรีของผู้นามนะครับเอาเร็วครับเจ้าพ่อควรขนุนพร้อมดีกรีของผู้นามคือดีกรีของเอกนามที่มากที่สุดที่อยู่ในผู้นามนั้นเก็บตัวครับต่อไปข้อ2ครับลองคิดดูครับข้อ2
ลองคิดข้อ2ครับปึ๊บตอบเท่าไหร่ครับน้องข้อนี้น้องตอบเท่าไหร่กันน้องตอบเท่าไหร่กันอ้าวเรามาดูทีละพจน์เลยครับพจน์นี้ดีกรีเท่าไหร่จ๊ะ8ทำไม8อ่ะเพราะว่า2 บวก 2 บวก 4ได้อะไร8ดีกรี8ต่อไปดีกรีเท่าไหร่เนี่ยดีกรี10ครับตัวนี้ครับดีกรีเท่าไหร่ครับ9เอ้าดีกรีอะไรมากสุดครับดีกรี10มากสุดคำตอบข้อ2ตอบดีกรี10ครับโอเคในคลิปนี้เดี๋ยวครูจะให้การบ้าน4ข้อครับข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6แล้วครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมาเฉลยให้นะครับแล้วก็สอนเรื่องการเขียนผู้นำในรูปผลสำเร็จนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ